รชอบเค้กกาแฟวันนี้แจ็คชวนทำเค้กซิฟฟ่อนกาแฟค่ะสูตรเค้กซิฟฟ่อนนุ่มฟูหอมกลิ่นกาแฟวิธีทำง่ายมากเราไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นเราก็มาเตรียมพิมพ์วันนี้แจ็คจะอบใส่ถาดขนาด8คูณ8คูณ 1.5 นิ้วตักกระดาษให้พอดีกับถาดแล้วก็วางลงในถาดเสร็จแล้วไปเตรียมนมกาแฟต่อแจ็คใส่เป็นนมข้นจืดที่มีความอุ่นคนไปทางร้อนผสมกับผงกาแฟ2 ช้อนชาจากนั้นก็คนหรือตีให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะพักนมกาแฟไว้ให้เย็นต่อไปเรามาแยกไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวจากเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เพราะเค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวของเราก็จะได้ตีขึ้นง่ายแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลทรายเกลือและน้ำมันลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่นมกาแฟลงไปเลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันด้วยความเร็วจนหมดผงแป้งเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็ใช้ไม้พายปาดรอบๆแล้วก็พักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟพาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจกแป้งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนไข่ขาวตั้งยอดปานกลางปลายงองูประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ต่อไปให้เราตีด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยทยอยตักมาผสม 2-3 รอบวิธีการที่สำคัญให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือทั้งนี้ก็ควรทำด้วยความรวดเร็วเพราะหากคนผสมนานก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูคนตะล่อมจนเข้ากันดีจากตักส่วนผสมที่ได้มาเล็กน้อยเพื่อผสมกับผงโกโก้ตักผงโกโก้ใส่ลงไปประมาณ1 ช้อนชาแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเราจะนำส่วนผสมนี้ไปทำลายด้านบนเทส่วนผสมลงในถุงบีบเตรียมพร้อมที่จะนำไปทำลายด้านบนส่วนผสมที่เหลือให้นำไปเทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดใช้ไม้พายคนเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งนำถุงบีบที่เราใส่ส่วนผสมที่เราผสมกับผงโกโก้ไว้มาบีบเป็นจุดๆตามภาพเลยค่ะระยะห่างกำหนดได้ตามต้องการต่อไปเราจะตกแต่งรายด้านบนให้เป็นรูปหัวใจวิธีการให้เรารากจากด้านบนลงล่างง่ายๆแบบนี้เลยเสร็จแล้วให้เรานำเข้าอบทันทีแจกอบที่อุณหภูมิ160 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20 นาทีท
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้าน เมื่อเค้กสุกแล้วเราก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็น เค้กกาแฟสูตรนี้รสชาติหวานพอดีหอมกลิ่นกาแฟเพื่อนๆจะใส่กลิ่นกาแฟเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ตามชอบ เมื่อพักเค้กจนเย็นแล้วก็นำเค้กออกจากถาดกลับด้านแล้วก็ตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วก็ตัดแบ่งชิ้นได้ตามต้องการเนื้อเค้กที่ทำออกมาได้มีความนุ่มหอมใครชอบเค้กกาแฟหรือเค้กซิฟฟ่อนแนะนำให้ลองทำสูตรนี้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ